สวัสดีครับพบกับช่อง AN อีกแล้วนะครับวันนี้พอดีถึงรอบถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับนะก็เลือกใช้ตัวนี้นะครับลองยาทั้งหน่อยครับนะก็ตัวนี้น่าจะเป็นของ BCP นะครับหรือของบางจากเดิมมาแล้วนะเขาเปลี่ยนโลโก้ใหม่ประมาณนั้นนะครับนะก็ตัวนี้เลือกเบอร์40นะครับการเลือกน้ำมันเครื่องเนี่ยถ้ารถยังใหม่อยู่นะครับนะก็ให้เลือกเบอร์30นะถ้ามันเริ่มมีอายุสมควรแล้วก็เลือกมาเบอร์40นะฮะถ้ามันรั่วมันซึมมากๆก็ขยับไปเบอร์50นะครับแต่การใช้งานจะต่างกันเลยนะครับนะต่างกันแบบค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยนะฮะรถมันจะอืดขึ้นนะครับถ้าใช้เบอร์หนืดขึ้นนะฮะถ้าใช้เบอร์ลื่นมันก็วิ่งดีนะครับแต่อัตราการสึกหรอของรถเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับนะในเบอร์ที่หนืดเนี่ยมันจะไปจับตัวชิ้นงานชิ้นส่วนอะไรได้ค่อนข้างจะคือมันหนืดกว่าครับพูดง่ายๆนะพอมันหนืดกว่าปั๊บมันก็ไปจับชิ้นงานนะฮะแล้วก็ทำให้อัตราการสึกหรอมันสำหรับชิ้นส่วนที่มีช่องว่างมีอะไรแล้วนะครับนะแต่ถ้าเป็นชิ้นส่วนใหม่ๆเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะครับนะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะใช้เบอร์30ก็ได้ลื่นๆดีนะฮะเบอร์30นะครับแต่อันนี้รถก็มีอายุการใช้งานพอสมควรแล้วก็เบอร์40เลยแล้วกันนะครับก็ตัวนี้ก็สนุนราคา400 กว่าบาทนะครับนะเป็นรู้สึกจะเป็น4 ลิตรบวก1นะฮะ4 ลิตรบวก1นะครับตัวนี้เป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับนะก็โอเคครับนะมาตรฐานนะครับ ACEA นะฮะตัวนี้ก็โอเคครับมาตรฐานตัวนี้นะครับเป็นของ NGV นะ NGV LPG ใช้ด้วยกันได้นะครับนะเป็นแก๊สเหมือนกันนะครับนะก็เนื้อของน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะเนื้อของน้ำมันนะครับสีจะประมาณนี้นะสีจะออกคำๆนิดนึงนะครับนะครับคำๆนิดนึงนะเหลืองๆนิดๆนะครับเดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเห็นคนก็ใช้กันเยอะนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวประหยัดนะฮะเป็นตัวกึ่งสังเคราะห์ก็กึ่งสังเคราะห์เนี่ยนะครับก็ใช้สักน่าจะ 6,000 โลก็พอแล้วมั้งครับนะไม่ต้องใช้ให้ถึง 8,000 หรือว่า10,000หรอกครับถ้าสังเคราะห์แท้อะไรเงี้ยก็ใช้10,000 กว่าขึ้นไปนะครับสัก 6,000 5,000 ก็หรูแล้วครับนะ 6,000 5,000 ถ่ายทีนะครับนะก็มันไม่ได้ใช้อะไรสิ้นเปลืองมากนักเลยนะครับนะ 6,000 โลก็ใช้อยู่ตั้งนานนะเผลอๆครึ่งปีครับใช้นะสำหรับรถที่ไม่ได้ใช้บ่อยนะครับถ้ารถที่ใช้บ่อยก็พิจารณาเปลี่ยนอีกทีนึงนะครับก็เปลี่ยนเป็นอาจจะเป็นซีเนติกแท้เลยครับสำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับนะจะต้องถอดน็อตด้านล่างนะครับพอดีไฟมันเสียนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะก็ต้องถอดออกข้างล่างนะครับแล้วทิ้งจนน้ำมันเครื่องหยุดไม่หยดแล้วนะครับนะแล้วจึงมาเปลี่ยนไส้กรองนะครับนะก็รอจนน้ำมันที่คอไส้กรองหยดจนหมดนะครับแล้วถึงจะทำการทางนี้บิดให้สุดนะครับแล้วบิดให้มันกลับไปอีกทางหนึ่งก็จะเป็นขันเข้านะฮะสามารถเข้าได้กับตัวนี้ครับตัวเอาไหมเนี่ยครับถ้าบิดมาทางนี้สุดก็จะเป็นขันออกถ้าทางนี้ก็จะเป็นขันเข้านะบิดให้มันอ้าไปเลยครับเนี่ยให้มันอ้าอย่างนี้เลยนะแล้วบิดงี้เลยบิดให้มันแก๊กเนี้ยมันจะสลับด้านกันเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับขันเข้านะเวลาใช้ก็ไปเข้ากับตัวนี้โดยที่เอาเข้าก่อนนะครับนะใส่นี้เลยนะครับแล้วก็เราก็ค่อยเอาประแจบล็อกไปใส่อีกทีหนึ่งเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับนะเวลาขันออกก็เวลาขันเข้าดิอันนี้ขันเข้านะขันเข้าก็สับทางนี้โยกนี่ขันเข้านะครับก็สับไปสับมาได้นะครับเดี๋ยวไปดูหน้างานจริงกันเลยครับงั้นก็เราก็มาใส่ไส้กรองกันเลยแกะไส้กรองใหม่ก่อนนะครับแล้วก็เอาน้ำมันเครื่องนิดนึงป้ายนะครับป้ายโอลิงนะ
เพื่อยืดอายุการใช้งานโอลิงครับเวลาเข้าไปมันจะได้ไม่เบียดนะไม่เบียดมันฝืดมากแล้วพอเวลาขันเนี่ยมันจะเบียดพอเบียดแล้วมันอาจจะทำให้โอลิงขาดได้นะครับนี่คือคอนเซปต์ที่เขาทาน้ำมันนะหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับนะแต่ปกติแล้วไอ้ตามบ่ามันก็มีน้ำมันอยู่แล้วละครับนะครับเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับโอเคอันนี้ก็ใช้ตัวขันแค่พอตึงกันครับเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับเป็น Vigo 2.7 นะที่ถ่ายออกมานะครับประมาณ4 ลิตรนะก็เดี๋ยวผมจะเติมไป4 ลิตรก่อนนะครับแล้ววัดดูนะว่าจะได้ประมาณไหนนะครับตัวนี้มัน4 ลิตรพอดีนะฮะก็เติมเลยครับไอ้กลวยนี้ทำจากขวดน้ำนะครับแต่ว่าจะต้องเช็ดทำความสะอาดให้ดีเลยนะครับอย่าให้มีขี้ฝุ่นมีอะไรเลยนะที่สำคัญคือคราบน้ำครับเช็ดให้แห้งสนิทเลยนะเติมไปเลยครับ4 ลิตรหมดพอดีเอาให้หมดจดในหยดสุดท้ายเลยแล้วครับได้แค่นี้นะครับต้องรอสักพักนะครับถึงจะชักก้านน้ำมันวัดได้นี่ลองดูก่อนนะครับไม่ทราบเห็นไหมนะฮะก็ขึ้นมาถึงแค่นี้แล้วนะครับ แต่ว่าน้ำมันเครื่องมันจะยังค้างอยู่ในตัวฝาว่าวนะครับต้องรอสักพักครับขอบคุณมากครับ